ใจทุกสิ่งและทุกอย่างนั้นไม่เป็นเหมือนเคยฝันไว้ปล่อยชีวิตที่ผิดหวังนั่งอยู่ตรงนั้นตลอดไปวันที่จะเฝ้าไม่ขออะไรขอพ่ออย่างเดียวหัวใจมันคงจะไม่มาสักทีครับผมและเปิดหูและเปิดใจบอกเราด้วยมุมมองด้านใหม่ไม่ว่าจะร้ายหรือจะดีหากว่าวันนี้สับสนว่าแล้ววกวนไปทุกที่มองเราเปลี่ยนมุมจากที่มีตรงนี้จนจะถึงที่สุดใจแค่เพียงเท่านั้นจะกล้าเปิดตาและเปิดหูและเปิดใจมองเราด้วยมุมมองด้านใหม่ไม่ว่าจะร้ายหรือจะดีพวกเราที่งานนะครับโชว์หน้าร้านนะครับที่มาถ่ายทอดเรื่องนะครับให้พรหน่อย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 นะครับนะครับนะแล้วเรากับทีมงานก่อนนะลงขับกระดงของเรานะครับก็ทีมงานเห็นบอกว่าเราลงนะครับนะแค่เพียงเธอนั้นจะกล้าเปิดตาและเปิดหูและเปิดใจมองเราด้วยมุมมองด้านใหม่ไม่ว่าจะร้ายหรือจะดีหากเธอเหนื่อยล้าผิดหวังชีวิตไม่เป็นเหมือนดังฝันไปจะมีสุขหรือทุกข์เท่าไรขึ้นอยู่กับใจก็เท่านี้จำไว้สุขทุกข์สักแค่ไหนขึ้นอยู่กับใจของเรานี้ได้เลยผมฝากงานนะมาครับขึ้นนะครับไปก่อนนะครับนี่แหละครั้งหากเธอเหนื่อยล้าผิดหวังช่วยไว้ทุกคนที่ตั้งใจทุกสิ่งเนี่ยเอาขนมทุกอย่างเนี่ยเอาขนมให้หน่อยให้คุณวะปล่อยชีวิตผิดหวังนั่งอยู่ตรงนั้นตลอดไปวันที่จะเฝ้ารอคอยด้วยหัวใจนั้นคงจะไม่มาสักทีที่เธอนั้นจะกล้าเปิดตาและเปิดหูและเปิดใจมองเราด้วยมุมมองด้านใหม่ไม่ว่าจะร้ายหรือจะดีให้พ่อให้พ่อดูหลานเลยให้พ่อดูหลานเลยให้พ่อดูหลานเลยสักสักวัน ลองดื่มพี่น้องนะครับนะขอครับคุณยายนะครับติดข้าวหมูนะครับไม่ว่าจะร้ายหรือจะดีเอาฟังกันนะคุณยายให้บ้างให้บ้างนี่เขามาจากกรุงเทพมาจากกรุงเทพโอ้แล้วผมก็แล้วทีมงานนะครับร่วมกับเด็กนะครับบ้านทีมงานเด็กนะครับมาเยี่ยมนะครับอันนี้มาเยี่ยมนะครับมาเยี่ยมนะครับมีทุกคนอยู่นะครับไม่ว่าจะร้ายหรือจะดี
เห็น เวลาผิดหวังชีวิตไม่เป็นเหมือนดังฝันไปจะมีสุขหรือทุกข์เท่าไรขึ้นอยู่กับใจก็เท่านี้จำไว้สุขทุกข์สักแค่ไหนขึ้นอยู่กับใจ ลุงให้ความขยันหน่อยความขยันหน่อยร้อนตรงไหนเรา ก็ต้องนุ่มนะครับเลยก่อนไปเยี่ยมนะครับนะฮะ ให้พ่อก็ได้พ่ออยู่พ่อเขาขอมาแจก เอาผมมาแจก เขาขอมาแจก ตัวจริงเสียงจริงนะครับกับพี่โยเน็ตไอดอลนะครับผมหน้าลายนะครับวันนี้ก็ขอไปเยี่ยมนะครับ ขออนุญาตถ่ายรูป หากเธอเวลาผิดหวังชีวิตไม่เป็นเหมือนดังใจทุกสิ่งและทุกอย่างนั้นไม่เป็นเหมือนเคยฝันไว้หากปล่อยชีวิตที่ผิดหวังให้นั่งอยู่ตรงนั้นตลอดไปวันที่จะเฝ้ารอคอยด้วยหัวใจนั้นคงจะไม่ จับบอลเลยเต็มๆลอตเตอรี่ก็ไม่ซื้อเลยจะพูดว่าที่เป็นคนนี้ที่นี่ในงานครับประโยชน์นี้จะเข้ามาวัดฝากความรอให้เขาสอบแสนกลับบ้านครูต้องให้ตังค์กลับบ้านทันนะครับ สับสนวุ่นวายแล้ววกวนไปทุกที่ลองมองลองเปลี่ยนมุมจากที่ยืนอยู่ตรงนี้จนเจอที่ที่ถูกใจแค่เพียงเธอนั้นจะกล้าเปิดเปิดตาและเปิดหูและเปิดใจมองโลกด้วยมุมมองด้านใหม่ไม่ว่าจะร้ายหรือจะดี วินมุ้ยมุงอ่ะ แค่เพียงเธอนั้นจะกล้าเปิดขาและเปิดหูและเปิดใจแล้วด้วยมุมมองหน้าใหม่ไม่ว่าจะร้ายหรือจะดีหากเธอเวลาผิดหวังชีวิตไม่เป็นเหมือนดังฝันไปจะมีสุขหรือทุกข์เท่าไรขึ้นอยู่กับใจก็เท่านี้จำไว้สุขทุกข์สักแค่ไหนขึ้นอยู่กับใจ เขาไม่มีมุ้งนอนนะครับ ของเรานี้ ลูกขอรูปแป๊บนึงครับเอาครับถ่ายคลิปแล้วก็ด้วย นอนให้ลูก กับเพื่อนลุกกันนี่ส่งค้าของทุกวันไงเพราะแกไม่รู้เรื่องหรอกคนเขาเดินนะเขาเข้าไปทั่ว อ๋อ ขอมาส่งค้าของทุกวันไง แกะให้ลุงเลยนะ แกะต้องแกะเลยจ้ะ ขออนุญาตปูเลยแล้วกัน ปูเลยปูเลย เขาไปของทุกวันแหละต้มมันอะไรมั้งเอาไว้เดี๋ยวแกงเพราะดิบๆนะ เขาอ เก็ ยู่ บ คนเดียว อยู่คนเดียวแล้วก็อยู่เทปหมด เธอเวลาผิดหวังชีวิตไม่เป็นเหมือนที่ตั้งใจ ลุงปูที่นอนให้ลุงมาเลย และทุกๆ ครับ ปูทำไปเลย แกะเลยครับแกะเลย แกะมา นี่เขาบอกให้แกะไม่ได้ ในชีวิตที่ผิดหวังให้นั่งอยู่ตรงนั้นตลอดไปวันที่ สมมุติรายการมุ้งเป็นอ่ะ คอยด้วยหัวใจคงจะไม่ การเอาพาดข้างบน อยู่ที่เธอนั้นจะกล้าเปิด มีบนนะดูนะ และเปิดหูและเปิดใจมองโลกด้วยมุมมองด้านใหม่ไม่
เจอที่ที่ถูกใจแค่เพียงเธอนั้นจะกล้าเปิดตาและเปิดหูและเปิดใจมองโลกด้วยมุมมองด้านใหม่ไม่ว่าจะร้ายหรือจะดี เท่าไหร่หลังกับสุดอีกคุณแล้วคุ้งเขาจะมีขายไหมเนี่ยนี่โซนนี้เลย โอ้ยเอาอะไรครับเอาอะไรครับเลือกได้เลยนะฮะเลือกได้เลย หรือทุกเท่าไรขึ้นอยู่กับใจก็เท่านี้จำไว้สุขทุกสักแค่